grill också. Bra. Okej, och det här kaffe. แค่นี้แหละแค่นี้แหละ Çekti bak. Ben çek. ไม่เก็บเนาะร้อนอยู่ ได้พี่ มันร้อนเกินไปอ่ะเนาะ ใช่ครับ Bedava çekti. Söylesene. แม่พี่ไปวัดที่ Bak çok oldu bu. İki tane mi yaptın? นั่งลงแล้ว ขโมยไป Two cup. ไอ้เกี่ยวนี่เป็นไหนก็หมดเลยหายไปเลยเอาไว้ดูเดียวอ่ะแล้วก็หายไปเลยก็ดูต้องไปรับต้องมาถึง100 บาทแม่บอกกันถึงกิโล Demiş kadar oldu ha. Thank you แล้วชิมตัวมา ใช่ค่ะ Okay, and one this, and one this. ขายแล้วทำบ้าง Can you put me on top more, a little bit more Nutella? Inside. It's okay, a little bit. เ
สวัสดีจ้ารับอะไรดีจ๊ะ ใช่ครับ มันต่างกันที่ใบเตยกับไม่ กับใครนอกจากนอกจากจะเอาเนี่ยต้องซื้อของกินนี่ทำพริกเอาทำพริกโอ๊กค่ะอย่างทำพริกโอ๊กค่ะชีบีชีบีเท่าไหร่คะพี่15 บาทครับ ครับผมเขาเรียกว่าอะไรคะอันนี้85ครับ ให้คุณนี่ไหม ดูก่อนได้ค่ะร้อนๆเลยจ้าได้ค่ะขอบคุณมากค่ะจะติดกันหน่อยนะคะเป็นไร อะไรฮะลดความอ้วนนะครับลดน้ำมันแต่ก็อยากจะกินอ่ะใจก็อยากไม่กินในตอนหลวง กินตะลาบทานได้ครับ เพื่อนๆยึดมันเลยนะคะมาขายมาแล้วค่ะแต่ต้องมันจะมาเดือนหน้าค่ะใช่เด็กแถวนั้นเหรอก็โอเคอยู่เอาไว้ง่ายนั่นเองก็รอเปิดปิดประตูให้ไอ้โน่นไอ้ครูบาร์นี่นะไม่ใช่แล้วมันเปิดบาร์ด้วยเหรอเจ้ามุ้งเหรอ
เบียร์ไหมคะก่อนได้ค่ะ เอาแบบไหนคะ ไปดูก่อน 20 บาทค่ะขอบคุณค่ะโกโก้ปั่น35 บาทนะคะโกโก้ปั่นได้ใช่ไหมน้องปั่นไหมขอน้องไม่ปั่น อยากจะไปเอารถ ได้เลยค่ะได้ทุกคนได้นะคะ ขายอะไรเรียกมาขาย ขอบคุณเสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหวถึงสวรรค์สารสินครับผม ข
Mucho gusto.